นี้อากาศแจ่มใสจังดีจังเลยที่เราได้มานั่งรับลมทะเลอยู่ตรงนี้ได้ทำเลเหมาะๆเลยเนาะสบายจังโหยวันนี้คลื่นแรงเป็นพิเศษเลยนะเนี่ยมีคนมาเล่นน้ำด้วยคลื่นแรงจังเลยน้ำทะเลสีฟ้าท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าก้อนเมฆปุยๆสีขาวนี่สดชื่นจริงๆเลยมีคนมาเล่นน้ำด้วยนี่เธอคิดเหมือนฉันไหมว่าฉันน่ะคิดว่าเดี๋ยวฉันน่ะจะนอนบนกองทรายแล้วให้เธอกบโอเคไหมเอาสิจ๊ะฉันว่าต้องสนุกแน่ๆเลยเธอไปเตรียมตัวเถอะทรายมันจะกระดือยจังเลยกบเสร็จแล้วเหลือแต่คอฉันแหมเธอนี่ไม่เบาเลยนะกบให้มิดกบสมิดเลยแต่ฉันก็ยังดีที่กบไม่ปิดหน้าเธอนะจ๊ะเจ๋งมากเลยเนาะอุ่นจังเลยเดี๋ยวฉันจะนอนอบผิวอยู่ในนี้แหละพอตอนที่เราจะกลับฉันจะเอาทรายออกจากตัวนะรับรองผิวฉันต้องขาวเป็นน้ำผึ้งแน่ไม่ก็สำลีละจ้าหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะจ๊ะนมเย็นจริงๆเลยเธอชอบที่นี่ไหมล่ะฉันชอบมากๆเลยไปเล่นน้ำดีกว่าไม่กล้าว่ายน้ำเลยแค่ยืนตรงนี้ก็มีความสุขและยืนอยู่ตรงนี้ไปละกันคลื่นก็แรงด้วยวันนี้ว้าวสนุกจังที่นี่ดีจริงๆเลยแล้วเนี่ยลมเย็นนั่นตัวอะไรน่ะโอ้ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยโอ้ยนั่นมันตัวอะไรน่ะฉลามหรือเปล่าน่ะอ้าวเจ้าฉลามเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงโอ้ยช่วยข้าด้วยท่านช่วยข้าด้วยข้าซัดเซพเนจรถูกน้ำซัดมาอยู่ที่เกาะแห่งนี้ท่านช่วยข้ากลับลงทะเลด้วยโอ้ยน่าสงสารจังเลยฉันจะช่วยเจ้านะนี่เดี๋ยวฉันขอไปหาอุปกรณ์มาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะใจเย็นๆก่อนสิเจ้าจะไปไหนน่ะใจเย็นๆก่อนขอบคุณท่านมากเลยนะที่ช่วยข้ากลับลงทะเลน่ะดีใจจังเลยได้ช่วยเจ้าฉลามเจอกันใหม่นะบ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอากาศแจ่มใสจังเลย